จักรจันทร์สวัสดีจ้ะฉันชื่อปูโรจ้าฉันชื่อปูสมัยกำมั่วพวกเรามาเล่นกันเถอะพวกเขาก็เล่นกันอย่างสนุกสนานจู่ๆก็เกิดพายุขยะขึ้นเกิดพายุขยะค่ะจะไปดับเครื่องมาช่วยนะโอเคเพื่อนก็ช่วยกันพากลับหลุมได้อย่างปลอดภัยขอให้ทุกคนเรียนธรรมชาติให้กับพวกหนูด้วยนะคะปูนั้นมีมากมายมากมายแบ่งออกได้เป็นสองประเภทเราพบเจอมันได้ในน้ำจืดและเค็มเรนโบว์แครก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 เรนโบว์แครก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 เรนโบว์แครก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 ปูสายรุ้งฉันชื่อปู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 นาฉันชื่อปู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 